ในคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าแล้วธุรกิจสตาร์ทอัพของเราเนี่ยแตกต่างจากธุรกิจ SME ทั่วไปยังไงครับถ้าเราพิจารณาจากการดำเนินธุรกิจนะครับเราสามารถกล่าวได้ว่าทุกธุรกิจสตาร์ทอัพจะเป็น SME แต่ทุกธุรกิจ SME ไม่ใช่ธุรกิจสตาร์ทอัพซึ่งความแตกต่างของที่เป็นเรื่องของสตาร์ทอัพกับ SME นั้นนะครับจะมีความแตกต่างอยู่หลายด้านครับซึ่งเรามาดูทีละด้านครับอันแรกเลยครับก็คือด้านของขนาดธุรกิจเริ่มต้นถ้าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กทรัพย์สินที่ใช้คือไอเดียครับเรามีแนวคิดครับเพื่อลงทุนในการทำธุรกิจแต่ถ้าเป็น SME นะครับมักจะเป็นธุรกิจขนาดย่อมถึงขนาดกลางครับทรัพย์สินที่ใช้นะครับจะเป็นทรัพย์สินที่จะต้องได้ครับไม่ว่าเช่นเรื่องโรงงานเรื่องบริษัทเรื่องที่ดินเรื่องแรงงานต่างๆนี่ข้อแตกต่างด้านของธุรกิจช่วงเริ่มต้นส่วนด้านของการถือครองสิทธิ์การเจ้าของธุรกิจครับสตาร์ทอัพนะครับจะถือสิทธิ์ในรูปแบบหุ้นส่วนแต่ถ้า SME เองนะครับจะถือครองสิทธิ์ทั้งหมดของกิจการเลยต่อมาในด้านของแหล่งเงินทุนแน่นอนครับว่าสตาร์ทอัพนะครับเป็นธุรกิจที่ขายไอเดียให้แก่นักลงทุนดังนั้นเรามาดูครับว่าแล้วประเภทนักลงทุนมีอะไรบ้างครับอันแรกครับก็คือ Bootstrap เนี่ยก็จะเป็นเงินของผู้ก่อตั้งเองครับที่จะลงทุนด้วยตัวเองครับหรือจะครอบครัวหรือจะยืมเพื่อนฝูงมาแล้วแต่นะครับอันที่2ครับเขาเรียกว่าเป็น Angel Investor นะครับพวกนี้นะครับจะเป็นกลุ่มนักลงทุนอิสระครับที่ใช้เงินทุนส่วนตัวในการร่วมลงทุนอันที่3คือ Incubator Funding หรือ Accelerator ครับอันนี้จะเป็นหน่วยงานบ่มเพาะจะมาช่วยเพื่อเร่งให้ธุรกิจเติบโตได้เร็วขึ้นอันที่4ครับ Crowdfunding หรือการลงทุนจากสาธารณะอันนี้จะเป็นการใช้นิยมครับในการที่จะลงทุนจากคนทั่วไปเพื่อมาร่วมกันในการลงทุนแต่ในปัจจุบันนะครับก็มีหน่วยงานที่เพิ่มขึ้นมาและมีงบประมาณค่อนข้างมากก็คือเรื่องของการใช้ตัวเรียกว่า VC หรือ Venture Capital อันนี้จะเป็นกลุ่มนักลงทุนในรูปแบบขององค์กรหรือนักลงทุนตามสถาบันต่างๆครับที่นำเงินมาร่วมลงทุนส่วน SME ครับเป็นเงินของเจ้าของกิจการที่นำมาใช้แต่ถ้ามีการต้องการกู้ยืมก็จะมีการกู้จากสถาบันการเงินเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างของการลงทุนใน2 Startup และ SME ต่อมาครับเราจะมามองเรื่องของด้านแนวคิดการเริ่มธุรกิจ Startup จะเป็นแนวคิดที่เริ่มมาจากการแก้ปัญหาบางประการของลูกค้าที่เราจะเรียกกันว่าเป็นเพนพอยต์ของเขาแต่ถ้าเป็น SME ครับธุรกิจนี้จะเริ่มจากทักษะความถนัดของผู้ประกอบการครับว่ามีอะไรอยู่บ้างมีทักษะอะไรบ้างความเชี่ยวชาญอะไรบ้างตรงนั้นแหละครับองค์ประกอบในการสร้างธุรกิจขึ้นมาส่วนในด้านของโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับสตาร์ทอัพมีอัตราความสำเร็จต่ำครับถ้าตามทฤษฎีแล้วก็จะมีความสำเร็จประมาณ 10% แต่สามารถเติบโตได้ก้าวกระโดดครับภายในเวลาสั้นๆส่วน SME นั้นมั่นคงแต่จะใช้เวลานานในการประสบความสำเร็จครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับที่เป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพกับธุรกิจที่เป็น SME ครับ